ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่หมอกับน้องเอิญ พี่หมอกับน้องเอิญเจ๊สวัสดีครับแหม่เดินออกมานี่ก็เนอะไม่รู้นะอย่างที่ว่าพอเห็นแล้วนะเขาเรียกเคมีเหรอ เคมีค่ะ chemistry เนาะเคมีเข้ากันได้อย่างดี ซีรีส์นี้ดังตั้งแต่ก่อนออนแอร์อีกเหลือเชื่อมันเป็นปรากฏการณ์มาก คือก็มีแฟนๆ คอยติดตามคอยซัพพอร์ตค่ะตั้งแต่ตอนที่เปิดกองใหม่ๆ แล้วก็มีเขามาจัดฟุตซัพพอร์ตให้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็แฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งก่อนที่จะซีรีส์ออนวันหนึ่งเราก็จะมีแฟนมีต บางคนเขาอาจจะต้องแบบรอให้ซีรีส์ออนจบก่อนแล้วค่อยแบบจัดแฟนมีตนึกออกไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือจัดก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจัดก่อนที่ซีรีส์จะออนแล้วก็คือพอที่ไอคอนสยามอะค่ะ 2,000 กว่าที่นั่งใช่นี่พวกหนูร้องไห้กันค่ะพอที่ไอคอนพอที่ไอคอนสยามก็คือ 2,000 กว่าที่นั่งก็คือเต็มหมดเลยแล้วบัตรโซเอาแบบเร็วมากแบบค่ะ 20 กว่านาที 20 นาทีใช่ใช่เต็มแบบ โอ้โห เต็มมากตอนนั้นคือแบบนั่งร้องไห้กันบนเวทีเพราะเขาก็มีแบบโปรเจกต์มาเซอร์ไพรส์พวกเราเนาะใช่ไหม ใช่ ใช่ ค่ะก็เลยแบบ ร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้เพราะอะไร คือเขาก็จะเปิดวิดีทัศน์ให้เราดูใช่ไหมแล้วก็หันมาอีกทีนึงเขาก็ชูป้ายว่าแบบฉันเป็นแฟนคลับของพวกคุณนะอะไรอย่างเงี้ยหันมาเรียบร้อยค่ะร้องไห้คู่ตอนแรกหนูว่าจะไม่ละ มีกระแสดีจริงๆแบบจำได้เลยว่าตอนเจอหลิงกับออมยังแบบ พี่แพทมันจะดีมันจะโอเคไหม เลอะ ใช่เพราะว่าเล่นละครกับหลิงด้วย กับพี่แพทย์ด้วยกันค่ะ มันกลายเป็นกระแสที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้คืออย่างน้อยของทางช่อง3นี่ก็น้อยครั้งที่จะเกิดแบบนี้ก่อนออนแอร์ด้วยซ้ำไป ไม่สามารถทำแฟนมีตก่อนละครเริ่มได้อะประมาณนั้น แฟนมิตรที่ว่าที่ตะกี้นี่ออมเล่านั่นก็คือราคาที่นั่งละ 2,500 จำนวนที่นั่งคือ 2,000 2,000 ที่นั่ง 2,000 ที่นั่งที่เราเห็นนั่นคือเพื่อที่จะมาดูเรา 2 คน ใช่ เยอะมากตกใจมาก คือตอนที่ซ้อมเห็นฮอลล์แบบใหญ่ขนาดเนี้ย คิดว่า หนูก็ตกใจแล้ว จนกระทั่งเขานั่งเต็มอ่ะหนูเขินอ่ะหนูแบบ ใช่คือตอนแรกหนูก็ว่าหนูเป็นคนที่แบบเจอผู้คนแล้วไม่ได้เป็นอะไรเนอะเหรอคะพี่แพรกันเนี่ยแล้วคือแบบปรากฏตอนซ้อมก็เก้าอี้เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันดูแบบใหญ่กว่าที่เราคิดเลยฮอลดูใหญ่กว่าที่เราคิดก็ไม่อะไรซ้อมก็ซ้อมไม่ปกติสักพักหนึ่งตอนเล่นจริง ขึ้นไปสวัสดีค่ะแฟนคลับเสียงสั่นคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบตลก คน 2,000 คนเยอะมาก ซึ่งความจริงเนี่ยมีเยอะกว่านั้น แต่เขาซื้อไม่ทันไง ใช่ แล้ว มีเยอะกว่านั้นอีกอะ แล้วหนูก็ดีใจมากที่บางคนเขาตั้งใจบินมาจากต่างประเทศเพื่อมาดูเรา แล้วบางคนก็เด็กน้อยมากเลย แล้วบางคนก็เป็นแบบ บา คุ ง ณ คน ยา ก็ ย คุณยายนั่งวิวแชร์มาก็มีค่ะดีใจมาก แล้วมันไม่ใช่เป็นละครชายจริงหญิงแท้นะครับ เป็นละครที่เขาเรียกว่าแซฟฟิกเนี่ยอาจจะเป็นคำใหม่สำหรับก็ได้นะครับมันก็มาจากกรีกภาษากรีกโบราณหรือไงเป็นชื่อของกวีคนหนึ่งหรือไงเนี่ยเป็นชาวกรีกแล้วเขาก็พูดถึงกรณีหญิงรักหญิงหรือว่าหญิงเพศเดียวกันรักหญิงที่ไม่ใช่เป็นเลสเบี้ยนเขาพูดกันอย่างนี้นะฮะไม่ใช่เป็นเลสเบี้ยนหรือขออนุญาตใช้คำนี้ว่าไม่ใช่ทอมดี้แต่เป็นหญิงหวาน2 คนรักกันจริงๆประมาณนี้เราตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องเล่นละครแนวเนี้ยเรารู้สึกยังไง ว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากที่ช่อง 3 จะกล้ามาทำตรงนี้ เป็นเรื่องแรกของช่อง เป็นเรื่องแรกครั้งแรกที่ช่อง 3 มาทำซีรีส์แซฟฟิกแล้วหนูก็ตื่นเต้น จนกระทั่งไปอ่านนิยายมา รู้สึกว่าแบบหนูอยากลองใช้ชีวิตแบบนี้บ้าง ก็จริงเหรอ ใช่ในบท รวยปะ ใช่ เป็นคนรวยบ้าง อะไรนะ หนูอยากเป็นคนรวยเพราะว่าตัวละครตัวนี้รวยมาก สารเขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลใหญ่โตมีบ้านอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวละครแบบมีเสน่ห์มากแพรวพราวมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบความคิดที่โต ก็เลยแบบน่าสนใจก็เลยลองทำดูค่ะ แต่ว่าพอหลังๆมาเริ่มมีแฟนคลับก็รู้สึกกดดันเหมือนกัน ที่แบบจะทำไม่ได้อย่างที่เขาคาดคิด เพราะว่าคือต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เราแคสหนักมากกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแฟนคลับพออ่านนิยายแล้วก็จะคิดแล้ว
ว่าคนนี้ตรงกับคนนี้ แต่พอหนูกลัว acting หนูแบบทำไม่ถึงอ่ะกลัวแบบทำให้แฟนๆผิดหวัง หมายความว่าตอนแคสหรือว่าตอนในนิยายเนี่ยเหมือนแฟนคลับอ่ะเขาก็มีคิดกันอยู่แล้วว่าออมน่าจะเป็นเอิญเป็นใช่ส่วนหลิงก็จะแบบเหมือนฟาราดาตัวละครค่ะใช่ละครเรื่องนี้สร้างคำใหม่ขึ้นมาหลายคำมาก ก็คือคู่นี้เป็นคู่หญิงถ้าเป็นชายจริงหญิงแท้เขาเรียกพระเอกนางเอกแต่นี้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะครับ หนูเรียกว่านางเอกกันและกันค่ะเป็นนางเอกของกันและกันใช่มีการเตรียมตัวยังไงไหมพี่ออมเตรียมตัวยังไงเหรอคะคือจริงๆออมมองว่ามันไม่ได้ต่างไปจากแบบการที่ผู้หญิงรักผู้ชายอะค่ะหนูก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากสิ่งที่หนูเตรียมตัวมากกว่าเล่นปกติคือแบบการที่เราจะถ่ายทอดหรือว่าสื่อสารศัพท์คำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบสมมติคำว่าซัฟฟิกอย่างเงี้ยมันคืออะไรเราก็ต้องพร้อมอธิบายให้คนอื่นเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เหลือก็ไม่ได้มองว่าต่างไปจากชายหญิงเลยก็คือเตรียมตัวในหน้าที่บทของเรากับคำศัพท์บางศัพท์แค่นั้นเองเรากลัวจะถ่ายทอดผิดไงแต่ไม่รู้ไหมคะพี่หลิงล่ะส่วนหนูล่ะคะจริงๆตอนแรกหนูก็แบบมันคือยังไงก็คือตอนแรกเราถ่ายไพลอตก่อนแต่ตอนถ่ายไพลอตรู้สึกว่ามันยังมีบางอย่างที่กั้นไว้อยู่ก็เลยแบบไปเวิร์กช็อปด้วยกันไปเรียนการแสดงด้วยกันแล้วพอแบบเราได้ไปสัมผัสความน่ารักก็คือปล่อยใจแล้วก็สัมผัสความน่ารักของเขาจริงๆคนหนึ่งอ่ะไม่ว่าเขาจะทำอะไรถ้าเรามองว่าเขาแบบเขาคือเซฟโซนของเรารอยยิ้มของเขาน่ารักสามารถเติมเต็มในชีวิตเราแล้วก็เราก็หลงรักกับตัวละครตัวนั้นนะคะแล้วก็ไปตามฟิลนั่นก็คือสิ่งที่แบบคำพิษกับตัวละครเลยค่ะตอนออมเล่นออมก็มองว่าแบบคุณพี่หมอฟาราดาเขาเป็นเหมือนเป็นแฟนเราอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงเราก็ไปตามน้ำเลยค่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วออมอาจจะยังไม่ได้เคยเล่นจริงๆแล้วก็ไม่เคยเล่นบทนี้มาก่อนแหละก็โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนซึ่งเลิฟซีนทั้งคู่ก็เป็นนักแสดงมาก่อนอยู่แล้วแหละเลิฟซีนที่จะต้องเข้าเลิฟซีนหญิงด้วยกันเนี่ยในความรู้สึกตอนนั้นมันยังไงอะความรู้สึกตอนนั้นเลยค่ะอันดับแรกก็คือเขินครั้งแรกเลยเขินเพราะด้วยที่ว่าหลิงก็ไม่เคยเล่นเลิฟซีนหนักขนาดนี้มาก่อนหมายความว่าก่อนหน้านี้ที่หลิงเล่นละครมาเนี่ยเล่นละครไม่มีเลิฟซีนมีแต่ว่าเราก็จะเป็นฝ่ายที่อยู่เฉยๆโดนจุ๊บใช่แล้วเขาก็มาแอบจุ๊บใช่ค่ะแต่อันนี้คือเราแบบไปฝ่ายลุกไปฝ่ายใช่ก็เลยแบบก็เลยแบบตอนแรกๆก็เขินแล้วก็ไม่เป็นเหมือนกันค่ะแต่พอเวิร์กช็อปมามันเกิดความรู้สึกที่เรารักตัวละครพอเรารักอ่ะมันเหมือนกับอันนี้ก็อยากสัมผัสเขามันก็เลยไปตามธรรมชาติใช่แล้วก็บวกกับพี่นายที่แบบกำกับเก่งด้วยส่วนตัวออมยังไม่เคยเล่นเลิฟซีนกับผู้ชายเลยอ่ะเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกมั้งคะที่แบบเป็นนางเอกเต็มตัวก็คือไม่ได้มีความรู้สึกเขินมากแม้ว่าจะไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ตอนนี้จะต้องมาเล่นกันกับหญิงด้วยกันแล้วล่ะแต่ช่วงแรกก็มีค่ะเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเกรงใจมันแบบอุ้ยขอโทษนะพี่นะอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะต้องโดนเนื้อโดนแต่พอเล่นไปเล่นมาก็เริ่มชินกันละเหมือนเราก็จะกล้าเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะช็อตแบบนี้ซึ่งเราดูแล้วมันก็สวยงามอินอะดูแล้วอินอะทำไมแล้วดูแล้วอินเราดูเองเราดูแล้วเขินไหมเขินนะยังไม่เคยเห็นนะหรือว่าเห็นกี่ครั้งเคยเห็นแต่ว่าเห็นผ่านๆหนูไม่กล้าดูนานเห็นเหรอเห็นกี่ครั้งก็ไม่กล้าดูนานหนูไม่กล้าดูนานหนูเขินอยู่นะเขินเนี่ยแปลกมากเป็นเรื่องของความแปลกอะไรมันคือความน่ารักของเขาซึ่งแล้วในเรื่องเป็นแบบนี้เลยคุณอาพี่หมอเนี่ยเขาก็จะมีความแบบผู้ใหญ่ภูมิฐานเพราะเขาเป็นคุณหมอส่วนในนี้ก็จะแบบมาเติมความสดใสให้พี่หมอแบบซอฟลงก็หมอฟ้าระดาก็จะเป็นผู้ใหญ่แหละเนาะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็จะเป็นฝ่าย
ดูแล ใช่ดูแลน้อง ใช่ดูแล แต่จริงๆ น้ น้ อ อง งก็ดูแลเรานะ เออ ได้ค่ะ มันมีมากกว่านี้ฮะ VTR อะไรคะ จะให้ดูไปดูเลยนะครับ วิ Love ทยา Scene เลิฟซีน ซึ่งออนแอร์ไปแล้วจริง ๆ นะฮะ ใช่ค่ะ ในใจซ่อนรักครับ The Secret of Us นี่ฮะ คือเป็นฉากที่สำคัญมาก อืม คนเล่นเองดูเองนะครับ ความดูไปรอบเดียวเอง อืมพอแล้วมั้ง เขินจริง ตั้งแต่ ดูแล้วเขินจริงจริง ตั้งแต่ฉายมาหนูกล้าดูซีนนี้แค่รอบเดียวอ่ะ เหรอ หนูแบบหนูเขินนะ เข้าใจเลยตอนนี้คือดูแล้วก็ เทคเดียวอะ เทคเดียวกันเนี่ย ไม่เทคเดียว ไม่มีคำว่าเทคเดียวค่ะ พี่แพทย์ก็เลยรู้ว่าแบบมันต้องหลายมุมนู่น อ๋อ นี่ผมอะไรก็ต้องแบบนิดหน่อยค่ะ มันจึงออกมาเป็นภาพที่สวยงามเป็นเพราะว่า มาก สวยงามมาก ค่ะ แล้วด้วยโดยเฉพาะในปัจจุบันเนาะสมรสเท่าเทียมที่ถูกกฎหมายเรียบร้อยแล้ว โลกเปิดกว้างขึ้น คนยอมรับในเรื่องเหล่านี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการแสดงออกที่เป็นนวนิยายเป็นละคร จึงทำได้สมจริงทำได้อย่างสวยงามด้วย แต่ออมดูกี่ทีก็ไม่ไหวเขินเอง ยังมีอีกเยอะไหมเนี่ย ตอนที่เรา ยังมีอีกเยอะเหรอ ยังมีอีกเยอะค่ะ ยังมีเยอะ ในวันที่เราบันทึกเทปเนี่ยนะฮะเพิ่งจะออนไปกี่ตอนนะ กี่ EP แล้วคะ กี่ EP อาทิตย์หน้า EP 4 ค่ะ อาทิตย์หน้านะฮะ ABC นะฮะ ต้องถามว่าลูกสาวเขินขนาดนี้ คุณแม่เนี่ยเขินขนาดไหน พอแล้วซีนแล้วหนูวิ่งไปดูในโทรศัพท์อะหนูไม่กล้าดูกับแม่อะคือไม่กล้าดูกับพ่อคือด้วยความที่หนูเล่นเนี่ย พ่อกับแอ้งจะมานั่งรวมกันแล้วก็มาดูนึกออกไหมคะแล้วฟีลแบบเปิดหน้าโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย คือทุกคนก็จะแบบมานั่งดูหนูจูบกับพี่หนิงหนิงฟองอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หนูก็จะวิ่งหนีไปเพราะว่าหนูเขินอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเลย ไม่ ห แต่ นูเขิน ถามคุณแม่ไหมคุณอาแม่ก้อยอยู่นี่ ส เลย วัสดีครับแม่ก็เอ่อ ฟังอยู่คือต้องบอกก่อนแม่ก็เป็นนักแสดง ทีนี้ อ่า พอเห็นรูปแบบนี้แม่ก็คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาถึงวันนี้ เพราะว่ายังไงถ้าไม่ถูกกับผู้ชายก็ต้องถูกกับผู้หญิง เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นสเต็ปของการแสดงยิ่งโตยิ่งอย่างพี่แคทอย่างเงี้ยเป็นนางเอกเนี้ยนะใช่ไหมจะต้องแบบมีแบบจุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ย เคยจูบด้วยเหรอครับ สมัยแพทย์นะแม่เขาหลบมุมกล้อง แต่พี่แคทก็คือ ไม่เคยจะได้จากใครเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้สมัยเปลี่ยนไปยุคเปลี่ยน ใช่ ไป ค่ะ แต่ที่สองคนนี้เขาแสดงเนี่ยเขามีพี่นายกำกับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้อยจะไว้ใจพี่นายมากและพี่นายเองที่เป็นคนเซฟลูกๆทั้งสองคนให้เราด้วยซ้ำเขามาขออนุญาตว่าฉากเลิฟซีนอันเนี้ยขอถอดเสื้อประมาณนี้นะคะคุณแม่ แต่ปรากฏว่าพอก้อยไปดูเอ้าแค่นี้เองเหรอคะพี่นายบอกพอแล้วค่ะคุณแม่แค่นี้พออะไรอย่างเงี้ย คือแม่บอกเปิดอีก เปิดอีก ได้แล้วพี่นายมันได้อีกนะคือแบบ เดี๋ยว ชุดเอวิเดย์ของหนูโป๊กว่านี้ค่ะพี่นายอะไร แต่ อ ต้ ย่า อง ง ย เงี้ อม ย รับว่าสองคนนี้สปิริตนักแสดงมากค่ะ คือต้องบอกว่าเขาเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันอยู่แล้ว เป็นพี่เป็นน้องในร่วมช่องกันอยู่แล้ว แล้วเขาเรียน acting กันมา เข้าวงการมาก็พร้อมกันด้วยใช่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความผูกพันในความสนิทสนมกัน เพราะฉะนั้นคุณแม่เป็นนักแสดงคุณแม่เข้าใจศิลปะของการแสดงสปิริตของนักแสดง คุณพ่อล่ะครับ คุณพ่อนั่งดูอยู่ จะบอกว่าแฟนคลับจริงๆคือคุณพ่อ เอ้าหรือ เขาจะดูทุกเม็ด ดูทุกข่าว ดูด้วยความเคลื่อนไหวมากกว่าแม่อีกคือ เวลาปานั่งทำงานก็คือโดดงานไปเสิร์ชแฮชแท็กใจสลับ
ใช่ ไม่คือคุณพ่อเวลานั่งทำงานที่บริษัทอย่างเงี้ยค่ะแกก็จะเลื่อน YouTube ช็อตอะค่ะ ตัวภูมิใจ เลื่อนดูกระทู้อะไรอย่างเงี้ยพี่พูดถึงลูก แล้วก็มาเล่าให้ลูกฟังบางครั้งลูกยังไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อคือลงพื้นที่ออนไลน์มาก ลงพื้นที่ วันๆนั่งเสิร์ชออมกรพัฒน์อย่างเงี้ยก็คงเป็นครั้งแรกของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะในบ้านเราก็ไม่เคยมีใครเป็นนักแสดง คือในความภาคภูมิใจของคนที่เป็นพ่อที่มีต่อลูกความสำเร็จของลูกเนี่ยโอเค อันนี้เข้าใจ แต่ลูกจูบพ่อดูแล้ว พ่อ เขินไหม มีปฏิกิริยายังไงไอ้เจ้าตัววิ่งหนีไปแล้ว คือคุณพ่อเนี่ยเขาจะวัยรุ่นมาก ใช่ คือสามีเนี่ยเขาจะเรียนเมืองนอกมาด้วย เขาก็จะเข้าใจทุกอย่างแล้วที่บ้านก็มีแบบว่าแบบที่เขาเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีแฟนผู้หญิงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นค่านี้มาตลอดเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เขาก็เชื่อว่าการอยู่ด้วยกันมีความสุขและแฮปปี้แล้วคุยกันรู้เรื่องดีกว่า อ่า เอาละนี่คือความเปิดกว้างของโลกปัจจุบันนี้จริงๆเนอะแล้วอย่างที่เมื่อกี้คุณแม่บอก เวลาฉากลึกซีนเนี่ยเราถ่ายกันยังไงเมื่อกี้แอบถามหลิงแล้วว่าเทคเดียวไหมหลิงบอกไม่ เทคเดียว มันต้องแบบยังไงเวลาถ่าย ต้องมีจำกัดคนไหมหรือแบบอย่างเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าพี่นายเขาก็จะเซฟใช่แต่คุณแม่อีกหน่อยได้จ้ะอย่างเงี้ย ตอนถ่ายก็มีจำกัดคนค่ะบางซีนที่แบบเหมือนกับเราจะต้องเอาออกอะไรอย่างเงี้ยพี่นายก็จะขอเนี่ยคนไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะครับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบหรือว่าตอนแบบพอเปลี่ยนเทคปุ๊บคนเขาจะชาร์จเอาผ้าห่มมาคลุมเราเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่อีเจ้าตัวยังไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ แต่ว่าพี่นายก็เซฟให้เราก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยมีอิมพอไว้ด้วย อิมพรไวส์ในฉากเลิฟซีนเหรอฮะ คือเขาบอกบล็อกกิ้งมาว่าตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วพอลงไปปุ๊บเธออิมพอไว้กันเลยอะไรอย่างเงี้ย อิมพรไวส์คือแสดงเองคิดเองทำเอง จะไปหนักพี่หลิงหนิงอะ ใช่เราหนักหนูนิดนึง เพราะหนูเป็นฝ่ายกระทำเขา เป็นฝ่ายลุก เราก็ไม่ได้รู้เราก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกครั้งที่พี่นายบอกเอาเลยทำเลยเราก็จะแบบตายแล้วต้องทำยังไงนะแล้วก็จะแบบว่าไม่พอขอเพิ่มอีกสมมติเทคแรกใช่ไหมมันแบบซอฟเกินไม่พอขอเพิ่มอีกเราก็จะต้องแบบอ้าวเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ อธิบายลำบากต้องไปดูครับต้องไปดูในละครนะฮะพอทราบเบื้องหลังว่าผู้กำกับบอกอิมพรไวส์ไปเลยก็คือเชิญตามอัธยาศัยคิดเองทำเองสร้างขึ้นมาได้เองโอ้โหดูซิว่าคุณหลิงเขาจะเป็นยังไงใช่ซึ่งความอินเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในจอ เห็นบอกว่านอกจอไม่ว่าเราจะทำอะไรทุกคนอินหมดคือจริงๆอันนี้คือแสดงนะเดี๋ยวจะแสดงให้ดูแต่ว่าปกติบางครั้งเราอยากทำแล้วเราทำออกมาเองจากใจอะค่ะการกระทำบางอย่างอย่างเช่นแบบคุณไม่มีสิทธิ์ อะไรอย่างเงี้ยเราแบบแต่อันนี้คือเมื่อกี้คือแสดงไงแต่ว่าพอบางครั้งเราอยากเล่นกับเขาจริงๆแล้วมันสนุกอ่ะแล้วเขาก็เห็นความแบบความเรียลที่มันออกมานึกออกปะคะความขี้เล่นของเราความแบบความนิ่งของเขาความเป็นพี่ใหญ่พี่โตของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกใจประชาชนมั้งคะหนูก็ไม่แน่ใจเขาก็ชอบโมเมนต์นี้ คือคู่นี้ทำอะไรแฟนคลับก็จะมีความรู้สึกมันอินมากขยับตัวอะไรนิดนึงแค่ทำตะกี้เนี่ยถ้ามีแฟนคลับมานั่งอยู่เนี่ยกรี๊ดตึกนี่ระเบิดแล้วนะฮะซึ่งเหลือเชื่อว่าเรามีคลิปคุณอามีเหรอเรามีคลิปที่ว่าเวลาไม่ว่าเขาสองคนกรี๊ดจิ้นจริงๆคุณอาอยากเห็น
ดูดิ อัปเดตอยู่นะทีมอัปเดตมากเลย อัปเดตมากนี่งานวันก่อนนี่ เออ เพิ่งจะจัดไปใช่ไหมเพิ่งจะเจอแฟนๆไปเมื่อไม่นานมานี้ ขยับอะไรก็ได้เสียงกรี๊ดไปหมดเลย จริง เขาบอกจากคู่จิ้นเนี่ยจะเป็นคู่จริงได้ไหม ในชีวิตจริง ทุกคนรอหลิงตอบ เอาตัวมา หลิงพี่ขอโทษที่ส่งสายตาไป ไม่เป็นไรค่ะพี่แพตตี้หลิงรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมที่เป็นผู้จริงหลิงว่าคือตอนเนี้ยหลิงอยู่กับออมอ่ะมันได้อยู่กันด้วยความสบายใจ ใช่ ความเป็นเซฟโซน อยู่แล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่งในความสำหรับหนูนะคะ หนูก็สบายใจที่จะอยู่กับเขาเขาก็จะสบายใจ ใจที่อยู่กับเรา เรา คือมันไม่ได้ห่างกันได้ง่ายๆนะคะ กับการที่เราต้องทำงานกับใครสักคนไปตลอดเวลาหนูออกงานหนูอะไรเงี้ยหนูก็ต้องไปกับพี่หลิงหลิงแล้วคือแบบกับการที่เราจะสบายใจกับใครสักคนอย่างเงี้ยมันยากอ่ะมันต้องแบบเหมือนไว้ใจและเชื่อใจและรู้จักกันดีพอในระดับหนึ่งเราสบายใจที่จะบอกเรื่องของเรากับเขาสบายใจที่จะบอกเรื่องของเขากับเราอะไรอย่างเงี้ยพอมันอยู่ด้วยกันมันก็เป็นความสบายใจอ่ะ ที่เราไม่เคยเจอเลยนะ หนูทำงานในวงการบันเทิงมาก็นานแต่ว่าไม่เคยอยู่กับใครนานขนาดนี้ค่ะ ที่แบบต้องกระเตงไปด้วยกันอะไรอย่าง อ เงี้ย ยู่ด้วยกันตลอ ใช่ ด ต้อง ก็ อ เล ยู่ ย ด้วย ต้อ กั ง น แช ตลอ ร์ ด ทุกเรื่อง แล้วก็ดูแลกันและกัน ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เพิ่งพาให้เราเจอกันอะเพราะว่าเราต่างคนต่างเป็นนักแสดง อืม ซึ่งหลิงก็อยากซัพพอร์ตน้อง ฉันก็อยาก ไม่ว่า ซัพพอร์ตคุณ ใช่เพราะว่าน้องอายุยังเด็กมากอยู่เลยค่ะ ซึ่งอนาคตเขา ห มี ลิง โอ พู กา ด ส เหมือนหลิงอายุ 38 ปี หนูไม่แต่ว่าหนู คือตอนที่หนูเจอน้องครั้งแรกอะน้องยังแบบ17อย่างนี้อยู่เลย ซึ่งหนู ใช่ซึ่งน้องอะมีโอกาสเยอะมากที่ได้เจอคนอื่น แค่แบบอยากซัพพอร์ตน้องตรงนี้ รู้สึกน่ารักมาก เขามีความเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะในชีวิต แต่คุณอาเขาเพิ่ง20 กว่า นั่นแหละแต่เขา เขาเพิ่ง20 กว่าแต่เขาพูดเหมือนว่าแบบฉันตอนนี้ฉัน40 แล้วเพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะเห็นอนาคตอยากเห็นเราดีหนูเพิ่ง20 กว่าทั้งคู่ ไปให้สุดนะลูกเขาเป็นคุณลุง เป็นคุณลุงหลิง ไม่คุณลุงเขามักจะโต ใช่ สรุปแล้วคำตอบคือ ให้อยู่กันอย่างนี้ ใช่เป็นอย่างนี้เป็นนานๆนะจ๊ะเพิ่งหนีไปไหนนะจ๊ะ เอาดิดูด้วยก็ติดตามมาต่อไปผมถามได้แค่นี้นะฮะ แฟนคลับครับ ชีวิตเปลี่ยนไปไหมเพราะว่ากระแสมันดีมากจริง อืม ๆ เรารู้สึกว่ามีอะไรแบบที่มันแบบเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างไหม ความเป็นส่วนตัวก็จะหายไป ใช่ แต่น้องอาจจะไม่ได้รู้สึก เพราะเมื่อวานสัมภาษณ์น้องบอกว่าไม่รู้สึกนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาบอกออมต้องระวังตัวมากขึ้นกับการที่แบบเราจะใช้ชีวิตวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีวัยรุ่นอาจจะแบบสเวทสวาดนิดนึงใช่เราก็ต้องแบบเป็นแบบอย่างที่ดีให้สังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้น เพราะว่าอยู่ในสายตา ใช่ อยู่ในโฟกัสของ อยู่ ค ใน น แสงอย่างเงี้ยค่ะ เนอะ เราก็ไม่อยากบางครั้งแบบเด็กๆดูพวกเราอย่างเงี้ยเราก็อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้พวกเขา อืม เรา ห ก็ มาย จะ ถึ พ ง ยา แบ ยา บ มมากที่สุด ชีวิตในส่วนของงานอย่างนี้ไงแบบว่าจากก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบแน่นเท่านี้ไหมตอนนี้มันแบบแน่นขึ้นงานหลากหลายขึ้น งานหลาก รู้จักเรามากขึ้น ใช่ค่ะคนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้งานที่แบบหลากหลายมากขึ้นค่ะอย่างเราได้ไปอีเวนต์ด้วยกันเราได้จัดแฟนมิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ค่ะ ค่ะ โชว์อ้อนให้แฟนๆดูกรี๊ดสักหน่อยได้ไหมอยากดูแบบโชว์อ้อนนิดนึงได้ไหมคะ แล้ววันนี้คุณจะพาเราไปกินข้าวไหมครับหลิงควอง ไม่เอาอ้อนจริงๆสิหวานๆหน่อย อุ้ยแต่หนูอ้อนเขาอย่าง เด็ นี้ กเรื่องของพี่หมอหยิบข้าวอยากกินอะไร เดี๋ยวพาไปกินนะ อยากกินซอยจุครับ ซอยจุ พี่หมอรู้จักซอยจุไหมครับ ไม่รู้จัก แล้วชีวิตจริงพี่หมอก็ไม่รู้จักซอยจุจริง แต่งตัวคือติดแกลมมากแต่กินซอยจุซอยจุคือเนื้อดิบค่ะ ปูโอเค ไม่เคยสัมผัส เอาละครับ นี่คือเรื่องราวของคนสองคนที่กำลังฮอตมากในขณะนี้นะฮะในวงการบันเทิง โดยเฉพาะทางไทยทีวี4ช่อง 3หลังจากเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยยังมีอะไรให้เราได้ติดตามสองคนนี้อีก หนู หรือ เห็ เป น ล่า สายตาที่มองมาแหละ
ก็ตอนนี้เร็วๆนี้ก็จะมีแฟนมีตค่ะที่ต่างประเทศ ว้าว ใช่ที่ฮ่องกงค่ะ ไปฮ่องกง ไปเลยครั้งนี้เราไปหาเขาบ้างแล้ว ใช่ ใช่ ปกติเขาบินมาหาเรา ใช่ไหมเห็นบอกว่าคู่จิ้นน่ะของซีรีส์เรื่องนี้ของเราทั้งสองคนเลยอ่ะก็คือไม่ได้มีแค่แฟนคลับที่ไทย ค่ะ มีแบบทั่วโลกเลยพี่แพทย์พูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมทั่วโลกเลยคุณอาค่ะ ได้นะ เพราะว่าตอนที่ซีรีส์เราลง Netflix ใช่ไหมคะ มันก็ขึ้นเทรนด์ทวิตแบบในประเทศหลายประเทศแบบสิงคโปร์อินโดนีเซีย บราซิล อะไรอีกอะ ว้าว ประมาณนั้นนะคะแถวเนี้ยแสดงว่าเฮ้ยเขารู้จักเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้น ละครไทยไปทั่วโลกแล้วนะฮะ ใช่ ลง Netflix แล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นเองที่คนก็จะวิ่งเข้ามาหาผลงานในเชิงศิลปะการแสดงแบบนี้ของประเทศไทยได้หรือในระดับไหนพูดถึงในระดับไหน แฟนมิตรที่ฮ่องกงเนี่ยเราคาดหวังว่าจะมีคนมาประมาณสักเท่าไหร่ฮะ ไม่ พอที่จะทราบไหมฮะ ยังไม่รู้เลย อันนั้นก็ เอาอย่างนี้ อืม หลิง ค่ะ เชิญชวนแฟนๆ ชาวจีนให้มาเจอกับเราสองคนหน่อยเป็น Chinese ได้ไหม Chinese หรอ ได้ ว้าวเลย นี่คือมันดีใจมากเพราะว่าเราเกิดที่ฮ่องกงก็เลยดีใจที่เราได้ไปหาเขาแล้วกลับบ้านเกิดใช่ก็ Hello 各位中国香港的粉丝们大家好下个月还没知道几号但是下个月我们有香港的粉丝见面会那如果你想要知道地点还是时间的话，可以去 CH3 Thailand 的官网看尝试的资料。 โอ้โหเก่งมาก ขออีกหนึ่งภาษา ภาษาจีนแล้ว ภาษาอัง ภาก ษา ฤษ อังกฤษโอเคค่ะ Yes for other language for international fans so we are invited you to our first fan meet out of this country looking forward to see you guys and yeah hope to see you soon Hope to see you guys in Hong Kong. Bye. เก่งมากเก่งมาก และ นะฮะ เชิญชวนเป็นภาษาไทยค่ะ จะได้ บ ค อก น เลยว่าคนนี้ตัวตึงสุดๆเชิญเร็วคุณอาเชิญชวนให้มาแฟนมีหนูเร็ว ขอให้คุณอาเชิญชวนเป็นแหล่งใต้ แหล่งใต้ ไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลง เดี๋ยวทัวร์ใต้ลง ไม่กำลังจะถามตะกี้นี่บอกว่าเกิดฮ่องกง ก็แสดงว่าพูดภาษากวางตุ้งได้ ได้ค่ะ เอ้ากวางตุ้งเลย ได้ไหมคะ ใช่ Hello，各位香港嘅粉絲朋友們，大家好啊！下個月我哋將會喺香港舉行粉絲見面會，係我哋嘅第一次去揾你哋。咁如果你哋想知道詳情嘅話咧，可以去 CH3 嘅官方網睇詳情。下個月見，拜拜。 อ๋อ多謝多謝 ไม่ใช่ได้ พูดได้นิด ได้เราพูดได้นิดหน่อย ได้ทุกอย่างนิดหน่อย ชอบตรงนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของหลิงหลิงและน้องออมครับ ขอบคุณมากครับ